Sweetieไม่ปากกาไว้เจ็บปะปะคิว I know up AJ low Sweet female ก็ยัง anime girl voice right side happy heartwarming innocent bubbly magical and in my owning vibe size of life medium fast tempo major key feel good สวัสดีครับเพื่อนๆเคยอยากทำให้อนิเมะของเราหรือว่าคนนะครับเต้นโดยใช้ AI ไหมครับแต่ว่า AI ที่เราใช้กันอยู่ก็มักจะเป็น AI ที่อาจจะต้องเสียตังค์การจะทำให้เต้นต่อเนื่องยาวๆนั้นก็อาจจะทำไม่ได้นะครับหรือต้องเสียตังค์มากมายจะเป็นยังไงถ้าผมจะบอกว่าผมมีวิธีที่จะให้ AI นะครับเต้นกันยาวๆเต้นสไตล์ไหนก็ได้นะครับแบบไม่จำกัดเลยและที่สำคัญฟรีด้วยครับเพื่อนๆพร้อมแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยอันดับแรกก็จะเริ่มจากพร้อมนะครับที่ผมทดสอบอยู่หลายรอบเลยนี่นะครับเรียกว่าเป็นพร้อมที่เราจะใช้เป็นเอนจินในการที่จะทำให้ตัวละครนะครับเต้นแนวไหนก็ได้นะครับผมตั้งชื่อว่า Dance Core นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นพร้อมที่เราจะต้องก๊อปไปใส่ใน Gemini Gem นะครับอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องจดนะครับผมใส่ไว้ใน description ในดาวน์โหลดลิงก์แล้วนี่คือพร้อมที่ผมริเริ่มเองนะครับแล้วก็ใช้ ChatGPT ในการช่วยทำนะครับวิธีการนะครับเราก็ copy ไปทั้งหมดนะครับยกเว้นคำว่า Dance Core นะจากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่แอป Gemini นะครับหากยังไม่มีก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับอยู่ใน App Store นะครับหรือจะใช้ผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับแต่ผมว่าใช้ผ่านแอปก็สะดวกดีนะครับเมื่อเข้ามาแล้วมองหาคำว่า Gem ครับแล้วไปที่ลูกศรจากนั้นให้ไป Gem ของคุณตรงนี้เราจะเริ่มสร้าง Gem ครับเราต้องไปที่ Gem บนเว็บไซต์ตรงนี้ก็จะลิงก์มาที่ Gem นะครับเป็นหลังบ้านเขาทีนี้เราก็พิมพ์ชื่อครับผมจะตั้งชื่อว่า Dance Core นะครับจากนั้นนะครับก็ไปใส่ในคำสั่งครับก็คือพร้อมเมื่อสักครู่ที่เราก๊อปมานะครับจากนั้นกดบันทึกนี่นะครับปุ่มสีฟ้าข้างบนนี้นะครับทีนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าเริ่มแชทนะครับเราจะแชทในนี้ก็ได้นะครับแต่ผมจะปิดไปเพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยสะดวกนะครับผมจะแชทในแอปนะครับแทนนะครับนี่ครับ Dance Core มาแล้วเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการทักทายไปสักคำหนึ่งครับผมจะบอกว่าสวัสดีครับจากนั้นนะครับ Gem Dance Core จะ list คำถามมานะครับ8คำถามนะครับตรงนี้อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่เดี๋ยวผมจะแปลให้ดูนะครับนี่นะครับก็เริ่มจากการกำหนดลักษณะของตัวละครนะครับเราอยากได้แบบไหนก็เป็นกำหนดไปเลยนะครับสไตล์ภาษาการเต้นฮิปฮอปหรือจะเป็นแบบไหนก็ได้นะครับบัลเล่ก็ได้นะแล้วก็โทนอารมณ์จะเป็นอย่างไรล่าเริงนะครับหรือเป็นแบบซึมๆนะครับแบบที่เป็นสภาพแวดล้อมก็คือเต้นอยู่ที่ไหนนะครับเราก็เลือกธีมเอาเลยนะครับแนวคิดด้านแสงจะเป็นยังไงแสงดิสโก้แสงแบบธรรมชาตินะครับจังหวะเป็นอย่างไรนะครับเขาให้อธิบายจังหวะก็คือเลือกเช่นอิเล็กโทร EDM นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเราต้องการให้ความยาวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับในการสาธิตนี้ผมก็จะทำแบบเป็นเหมือนกับการเต้นแบบน่ารักนะครับเพราะผมเคยลองแบบ EDM ไปแล้วนะแบบเรียกว่าใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวนะครับเพื่อไม่ให้ติดแดงติดเหลืองหรือติดอะไรต่างๆนะครับคราวนี้ก็จะทำเป็นแบบเต้นแบบน่ารักนะครับวิธีการเราก็ตอบเป็นข้อไปครับข้อ1ครับผมก็จะเลือก Japanese Anime Woman Age 20นะครับเป็นแดนเซอร์ใส่เสื้อชมพูแล้วก็ข้อ2ก็เป็น Japanese Anime Q นะครับก็เป็นตัวการ์ตูนญี่ปุ่นน่ารักข้อ3ก็คือเต้นแบบไหนนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้นะว่าการเต้นเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างผมเอาเป็นคิ้วแล้วกันเต้นแบบน่ารัก
cute dancing นะส่วน emotional tone นะผมก็จะเอาเป็น surreal เนาะแบบคือเหนือจริงนะ environment ก็จะเอาเป็นแบบ digital dimension dance นะก็คือเรียกว่าไปเต้นอยู่ในโลกดิจิตอลเลยไม่ต้องมีฟลอร์อะไรทั้งนั้นนะครับต่อมาก็เรื่องแสงนะครับผมก็จะเอาเป็นเลเซอร์แล้วแบบคัลเลอร์นะคัลเลอร์ฟูล7ก็คือจังหวะดนตรีนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่มีดนตรีนะผมก็มั่วๆไปก่อนแล้วกัน EDM แล้วกันตรงนี้เพื่อนๆอาจจะทำเพลงมาก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้เรารู้สไตล์ของเพลงของเราก่อนแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเพลงนะผมก็ใส่ไปก่อน EDM และตรงนี้นะครับผมก็จะใส่ว่า total เวลาทั้งหมดเนี่ย48 second นะก็คือ6กับ8นะครับ6วินาทีกับ8ฉากเอาละครับเราก็กดไปเลยนะครับตอนนี้ Gemini ก็กำลังสร้าง JSON Script ให้เรานะครับซึ่งตัว Dance Core เนี่ยนะครับผมตั้งให้เขาสร้าง JSON Script เลยครับเห็นที่กำลังกระพริบนี้ไม่ใช่คอมเสียนะครับเขากำลังสร้างทั้งหมด8ซีนด้วยกันนะครับพร้อมคอนโทรลข้างอยู่ข้างบนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ดูหน่อยครับครบ8ฉากไหมเพราะเราบอกว่า48 second ใช่ไหมครับมันก็ต้องมี8ฉากละ6วินาทีโอเคครับ8ฉากครบครับจากนั้นเราก็เซฟทั้งหมดนี้นะครับไปไว้ในโน้ตของเรานะครับผมก็เซฟไว้แล้วทีนี้ผมจะ Copy เพิ่มอีกสัก1อันนะครับอีก1ชุดนะครับเพื่อเอาไว้ใช้เจนนะครับเพราะตอนเจนจะมีการตัดซีนออกไปนะจากนั้นนะครับใน JSON พร้อมนี้ให้ไปหาคำว่า character นะครับแล้วก็ก๊อปมานะครับนี่นะครับ character เห็นไหมครับ20 Yo Japanese anime woman pink clothing สไตล์คาวาอินะครับผมก็ก๊อปมา2อันนี้นะครับเพราะมันเกี่ยวกับ character อันนี้เราจะไปใช้ในการเจนรูปภาพนะครับมี environment ด้วยผมก๊อปมาถึง environment เลยมันจะได้มีฉากหลังนะครับโอเคครับก็มีจนถึง environment เลยนะครับ character style dance อันนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็ก๊อปไป environment เนี่ยครับที่เราต้องการจากนั้นก็ไปที่ Grok ครับนี่นะครับเพื่อนๆที่ไม่เคยใช้เลยก็คือ Grok นี่ครับ Grok แบบนี้นะครับมีสัญลักษณ์แบบนี้นะ Grok AI เข้าไปครับก็จะเจอสัญลักษณ์แบบนี้กลมๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ Grok นี้ใช้ฟรีนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับให้มาที่โปรไฟล์ของเรานะครับเนี่ยครับกลมๆตรงนี้นะครับแล้วกดที่ setting อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับเรามาที่ behavior นะครับเสร็จแล้วข้างล่างนะครับจะมีคำว่า enable video generation ตรงนี้เราต้องกดปิดนะครับถ้าเราเปิดมาตอนแรกมันจะเปิดอย่างนี้นะครับตอนนี้เราก็ปิดไปนะครับโอเคครับอันนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ Grok เขาเจนเองนะครับตอนนี้เราจะได้20กว่าเครดิตนะผมไม่รู้กว่าเท่าไหร่นะเราสามารถที่จะใช้เจนรูปได้ประมาณ 20-30 รูปนี่แหละฟรีเลยนะครับโอเคครับทีนี้เรามาที่นี่ครับ image นะครับแล้วเราก็ใส่พร้อมเมื่อสักครู่ลงไปนี่ครับ Grok ก็จะเจนให้เรามาเลือกเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้เราจะเอารูปแบบค่อนข้างเรียบร้อยสักหน่อยนะเพราะว่าเราจะให้เขาเต้นแบบน่ารักนะครับคือถ้าเกิดเราเลือกรูปที่ค่อนข้างแบบเปิดเผยหน่อยเนี่ยมันจะออกไปในทางเซ็กซี่ได้ง่ายเลยนะเราพยายามหลีกเลี่ยงดีกว่านี่นะครับผมก็จะเอารูปนี้นะผมว่ารูปนี้โอเคนะก็น่ารักดีเนาะแล้วก็ไม่เซ็กซี่เท่าไหร่ไม่เซ็กซี่เลยแหละแต่ว่าใส่กระโปรงนี่ผมก็กังวลอยู่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูกันเพราะว่าเราเจนเดี๋ยวเราก็เลือกรูปเอานะครับเลือกวิดีโอเอาที่เราพอใจนะอันไหนที่มันไม่โอเคเราก็ตัดไปจากนั้นนะครับมาที่พร้อมของเรานะครับถ้าใครเคยดูผมแล้วนะครับผมก็จะใช้ JSON พร้อมอย่างนี้นะครับ
Control ด้านบนแล้วก็ Copy มาเข้ามาถึงซีน1นะครับซีน1ทั้งหมดนะครับจนกระทั่งก่อนจะเข้าซีน2ก็คือวงเล็บปีกาปิดแบบนี้นะครับ Copy ไปเลยครับอันนี้คือซีน1ของเรานะครับแล้วก็ Control ด้านบนนะครับ Control นี้จำเป็นนะครับเพื่อที่จะควบคุมนะครับการเจนวิดีโอออกมาให้มีความสอดคล้องกันนะครับเอาละครับมาแล้วครับผมก็เห็นข่าวนะครับบอกว่ากล็อกนู่นนี่นะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ทำอะไรน่ารักแบบนี้ได้นะครับเหมือนคนเขียนปากกาใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดเราใช้ปากกาไปในทางไม่ดีแล้วเราจะไปโทษปากกาได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาละครับเราได้แล้วครับคลิปที่1ที่เราจะเซฟวิดีโอนะครับเราก็ไปกดจุด3จุดนี้นะครับเขาจะมีการอัพสเกลให้นะครับเราก็เลือกอัพสเกลไปจะได้เป็นวิดีโอแบบ HD นะครับขั้นตอนต่อไปผมแนะนำให้ทำในคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าเราจะเอาเฟรมสุดท้ายนะครับของวิดีโอนะมาเจนต่อเป็นวิดีโอที่2เฟรมสุดท้ายของวิดีโอที่1นะครับมาเจนเป็นวิดีโอที่2นะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกเซฟวิดีโอเฟรม as ก็ได้นะครับซึ่งเป็นการเซฟรูปทั้งรูปเลยนะครับไปไว้ในคอมพิวเตอร์เราหรือเราจะเซฟแบบนะครับ copy วิดีโอเฟรมก็ได้นะครับซึ่งเป็นการเซฟไปที่คลิปบอร์ดนะครับผมจะเลือก copy วิดีโอเฟรมนะครับการก๊อปไปที่คลิปบอร์ดก็มีข้อดีครับก็คือเราสามารถที่จะมา paste ตรงนี้ได้เลยครับตรงที่ image นะครับนี่นะครับเฟรมสุดท้ายของวิดีโอที่1ก็จะมาปรากฏตรงนี้เลยจากนั้นนะครับก็กระบวนการเหมือนเดิมครับก็คือไปเอา JSON prompt นะครับโดยที่ว่าเราจะทำการเจนซีนที่2ใช่ไหมครับแล้วก็ลบซีนที่1ไปครับตั้งแต่วงเล็บเปิดเนี่ยนะครับก่อนเข้าซีนที่1มาแล้วก็นี่ครับลงมาเรื่อยเลยครับก่อนเข้าซีนที่2นะครับวงเล็บปิดลบไปเลยครับเราก็จะได้ซีนที่2ไปต่อกับคอนโทรลด้านบนนะครับแบบนี้จากนั้นก็ก๊อปนะครับซีนที่2ทั้งหมดนะครับจากวงเล็บปิดก่อนจะเข้าซีนที่3ทั้งหมดนะครับขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับจนถึงคอนโทรลด้านบนหมดเลยครับจากนั้นนะครับก็กลับไปที่ Grok นะครับแล้วก็ตรงนี้เรามีเฟรมสุดท้ายแล้วนะครับแล้วเราก็ใส่ไปเลยครับใส่พร้อมเมื่อสักครู่ลงไปและ generate นะครับนี่นะครับวิดีโอที่2เราก็ได้แล้วนะครับจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะเซฟก็ไปที่จุด3จุดนะครับที่ผมว่าแล้วก็ไป up scale นะครับ tips นะครับถ้าเกิดว่าคาแรคเตอร์หันหลังไปแบบนี้นะครับหันหลังไปหมดเลยเนี่ยการจะเจนวิดีโอที่3เราจะเจนลำบากนะครับเราควรจะหยุดเฟรมประมาณนี้เพื่อให้ AI นะครับยังสามารถเอาด้านหน้าเอาเครื่องแต่งตัวเนี่ยไปใช้ในการ generate ได้นะครับตรงนี้ผมก็จะเซฟไปเลยนะครับให้เป็นเฟรมสุดท้ายนะครับนี่นะครับ copy เฟรมไปนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับไปที่ image นะครับแล้วก็ paste ลงไปกระบวนการเหมือนเดิมครับลบเอาซีนที่2ออกไปนะครับเราก็จะเหลือซีนที่3นะครับที่จะไปต่อกับคอนโทรลด้านบนช่วงนี้นะครับGrokเขาอัปเดตใหม่นะครับบางทีพอเวลาเราเจนวิดีโอเนี่ยมันจะขึ้น2อันเลยเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเลือกได้ครับวิธีการก็คือเราอยู่นิ่งๆก่อนครับนี่นะครับจะเห็นเลยนะครับเป็น2แบบให้เลือกผมชอบด้านซ้ายนะผมชอบอันนี้เราก็เลือกอันซ้ายไปครับอันนึงและนี่ก็คือวิดีโอที่3นะครับนี่เหมือนน้องเขาเต้นฟลามิงโก้หรือเปล่าแบบคล้ายๆแบบนั้นนะคล้ายๆสเปนเนาะกระบวนการก็จะเหมือนเดิมเนี่ยนะครับวนไปนะครับเอาเฟรมสุดท้ายนะครับของวิดีโอนะครับแล้วก็มาทำเป็นวิดีโอถัดไปนะครับจะเซฟวิดีโอเฟรม as เพื่อให้เป็นภาพหรือว่าจะ copy ลงคลิปบอร์ดก็ได้นะครับมาถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆก็คงทราบแล้วนะครับว่ากระบวนการทำอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงไม่ต้องเจนไปจนครบ8คลิปนะครับให้ดูนะครับเพราะจะเป็นการเสียเวลาเราไปดูส่วนที่เราจะทำเพลงกันเลยครับก่อนอื่นก็เข้าไปที่แอปของ ChatGPT นะครับ
จากนั้นนะครับ ผมก็จะถามเขานะครับ ผมก็จะบอกว่าฉันต้องการเพลงแนว Japanese Anime แบบน่ารักคาวาอินี่ผู้หญิงร้องนะใช้พร้อมในซูโน่ช่วยเกลาให้ด้วยตรงนี้สำคัญนะครับช่วยเกลาให้ด้วยเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ChatGPT เขาช่วยเราจริงๆนะครับออกมาแล้วครับเพื่อให้สะดวกต่อการเอาพร้อมไปวางนะครับให้เขียนพร้อมว่า extract to txt ตรงนี้นะครับจะทำให้ChatGPT เนี่ยทำออกมาเป็น txt นะครับซึ่งมันเป็นเนื้อเดียวกันน่ะเราสามารถก๊อปไปวางได้เลยนะครับจากนั้นก็ไปที่แอป Suno ครับใครยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดได้เลยเนอะใช้ฟรีนะและนี่ก็คือแอป Suno นะเรากดสร้างเพลงตรงนี้แล้วก็ไปที่ Custom นะครับหรือจะเอา Simple ก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้สมัครแบบเสียเงินน่ะเราก็รู้สึกจะใช้ได้แบบ Simple นะ Custom ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่าแต่พอดีว่าผมเสียเงินแล้วเป็นสมาชิกแล้วเพราะผมชอบแอปนี้นะผมก็จะไปที่ Custom ละกันกระบวนการนั้นเหมือนกันนะครับ Simple กับ Custom เนี่ยก็คือเราจะเอาพร้อมไปวางไว้ในกล่องข้อความตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเลือกเป็น Instrument หรือเป็น Lyric ก็ได้นะครับซึ่งเขาจะตั้งค่า Default ไปที่เป็นมีการร้องอยู่แล้วนะคือเป็น Lyric นะครับก็คือเราใส่พร้อมลงไปในกล่องนี้เลยนะครับพร้อมกับทำนองแต่เราไม่ต้องคิดเองครับเพราะเราเอามาจาก ChatGPT แล้วตรงนี้นะครับเราก็เพสไปครับนี่นะครับเป็นเพลงญี่ปุ่นเลยนะโอเคครับเราก็กด Create เลยรอสักครู่ครับเขาก็จะเจนออกมาให้ประมาณ2เพลงนะครับเราก็เลือกเพลงที่เราชอบนะไม่ชอบก็เจนอีกได้จากนั้นเราก็ไปที่เครื่องมือตัดต่อครับของผมใช้ CapCut นะของเพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้นะแล้วเราก็ลองไปดูกันครับว่าคลิปต่างๆนะครับที่เราเจนเอาไว้เมื่อเอามาต่อกันจะให้ผลแบบไหนนะครับเอาคลิปมาต่อกันอาจจะมีบางช่วงที่เร็วไปหรือช้าไปเราก็กำหนดนะครับให้มีกำหนดความเร็วขึ้นนะครับในบางช่วงบางตอนเช่นตอนต้นให้เร็วหน่อยหรือช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะสำหรับอันนี้ผมก็จะตั้งเป็นประมาณนี้นะตอนแรกอาจจะเร็วนิดนึงเสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดเพลงจาก Suno ออกมาไปไว้ในโปรแกรมตัดต่อของเรานะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับการทำให้ตัวละครเต้นไปได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับถ้าหากชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Legend Whisker ทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ